ครับวันนี้เรามาดูวิธีการงัดลำโพงนะครับที่มันมีปัญหาดังก็แก๊กก็แก๊กนะครับเป็นตัวงัดครับพลาสติกงัดนะครับแย่เข้าไปเลยดันปึ๊บเรียบร้อยครับง่ายๆดึงออกมาครับแล้วก็ใช้เจ้าตัวพาเทปพันสายไฟสีดำนะครับพันเลยนี่กำลังพันอยู่ฝั่งนี้พันเสร็จก็เหมือนเดิมครับมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วก็ใส่ไปเลยปึ๊บเรียบร้อยแค่นี้